อพายุหิมะครับต้องตามหลังรถทรัคไปเพราะมันเหยียบไอซ์ให้แตกได้มันมองไม่ค่อยชัดจะเห็นเบรกแล้วลื่นเลยตามรถทรัค